ร้องบทเพลงพวกร้องดีและฉันกำลังพวกร้องดีและฉันพวกร้องพวกร้องดีร้องดีสองแสนดีโอ้โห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 ไม่มีผู้ใดเปรียบเหมือนเราเป็นความหวังของเราฮาเลลูยาพี่น้องเชื่ออย่างนั้นได้ไหมครับเพราะพระเจ้าเป็นความหวังของเราให้ร้องสุดใจของเราเพราะเราเชื่ออย่างนั้นว่าพระเจ้าเป็นความหวังของเราพระผู้ช่วยของเราฮาเลลูยาเราเคยมีความหวังประสานรักเรียนข้าจึงเชื่อข้าจึงเชื่อ
ว่าพระองค์ประทับเคียงข้างพร้อมจะช่วยในยามมีภัยพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ามีพระคุณความหวังใจพระองค์พระวิญญาณสถิตภายในก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางความหวังอันมั่นคงความหวังอันมั่นคงไหลเต็มอยู่ในหัวใจข้าจึงไม่ไหวไม่ต้องไปเชื่อสิ่งใดความหวังในพระเจ้าความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจเพราะความรักจะมาขอบรองจิตใจเขามีความหวังและประสัญญาเพราะเขามีศรัทธาในองค์พระคริสต์ข้าจึงเชื่อว่าพระองค์ประทับเคียงข้าพร้อมจะช่วยในยามมีภัยความหวังใจพระองค์พระวิญญาณสถิตภายในข้าจึงก่อด้วยแรงจากฟ้าเมืองก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางความหวังอันมั่นคงความหวังอันบังคับไหลเต็มอยู่ในความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจเพราะความรักพระองค์จะมาครองจิตใจความหวังอันมั่นคงความหวังอันมั่นคงไหลเต็มอยู่ในหัวใจข้าจึงไม่หวั่นไหวและต้องเผชิญสิ่งใดความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจเพราะความรักพระองค์จะมาครอบครองจิตใจความหวังในพระเจ้าความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจยึดพระองค์ไว้มั่นจะนำเราในเป้าหมายความหวังในพระเจ้าความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจเพราะพระนามพระองค์จะทำให้เรามีชัยเหนือความคาดหมายของเราเรามีชัยพระนามพระองค์จะทำให้เรามีชัยพระนามพระองค์เหนือโลกร้ายของเราจะให้เรามีชัยจะทำให้เรามีชัยจะทำให้เรามีชัยเอเมนไหมคะอยากให้พี่น้องได้นมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งที่อยากให้ท่านเองได้หลับตาดีไหมคะในการที่ท่านเองจะอธิษฐานและเป็นดังคำอธิษฐานของท่านความหวังอันมั่นคงไหลเต็มอยู่ในหัวใจข้าจึงไม่ไหวหวั่นเมื่อต้องเผชิญความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เสียใจเพราะความรักพระองค์จะมาครอบครองจิตใจจะมาครอบครองจิตใจจะมาครอบครองจิตใจเชื่อเช่นนั้นพระเจ้า
ริสุทธิ์พระองค์ทรงงดงามพระองค์ทรงประทานในที่สุดThank you.
้ทรงประทานความรักให้กับเรายังไม่มีเงื่อนไขคุณรับ
ฉันร้องพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ร้องด้วยกันพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ที่ร้องสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เชื่อของเราวันนี้เราเชื่อพระองค์เรารู้แล้วว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะโอ้พระองค์มีชัยชนะเหนือโรคร้ายของเราพระองค์มีชัยชนะเหนือปัญหาของเราในนามของพระองค์เราจึงมีชัยในนามของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ที่เชื่อเขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้ให้เราประกาศพระนามของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราชัยชนะเหนือโลกนี้แล้วพระองค์
พระองค์เป็นพระเจ้าที่เข้าใจในความเป็นเราพระองค์เข้าใจน้ำตาทุกหยดในชีวิตของเราพระองค์เข้าใจปัญหาที่เราเผชิญพระองค์เข้าใจความทุกข์ยากและความเจ็บปวดของเราแต่พระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเพียงที่เราเชื่อและมั่นใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรายอมรับพระองค์และยอมจำนนต่อพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เหนือปัญหาที่เราเจอเหนือสิ่งที่เราเจอในชีวิตให้เราร้องทูลบอกพระองค์ด้วยความเชื่อของเราและยอมต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าโอ้เราขอยอมจำนนต่อพระองค์เราขอวางทุกความทุกข์ยากไว้กับพระองค์และเราเชื่อพระองค์แล้วว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่ช่วยเหลือเราได้ในทุกเรื่องพระองค์เจ้าค่ะเหนือปัญหาของเราคือพระองค์พระเจ้าค่ะที่เราเชื่ออย่างนั้นสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาเช้าวันนี้ระหว่างที่ดนตรียังบรรเลงอยู่นั้นท่านได้ใคร่ควรถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันสิครับผ่านบทเพลงที่ท่านได้ร้องเมื่อสักครู่หนึ่งให้เป็นเวลาที่ท่านได้สงบใจของท่านให้จิตวิญญาณของท่านได้สงบลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าให้จิตใจของท่านได้นิ่งเสียและสงบลงต่อความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้บ่ายวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่บนความเข้าใจของท่านเท่านั้นไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่บนประสบการณ์ของท่านเท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่อย่างที่พระองค์ทรงเป็นตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้และเราเชื่อเช่นนั้นและเรามั่นใจเช่นนั้นพระองค์เจ้าขอให้เช้าวันนี้ท่านได้ทั้งหลายได้สงบใจผมขอได้มีโอกาสนำท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่ท่านได้กลับมาใคร่ควรตัวท่านเองต่อพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผ่านพิธีมหาสนิทที่เราจะทำร่วมกันในบ่ายวันนี้ให้เวลานี้เป็นเวลาที่ท่านเองนั้นได้กลับมาใคร่ควรตัวของท่านเองต่อพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงบริสุทธิ์ให้ในบ่ายวันนี้ท่านเหมือนกับตัวท่านได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่ท่านได้จดจ่อและมองอยู่ที่พระเจ้าให้บ่ายวันนี้ท่านได้มาอยู่ที่โต๊ะเสวยของพระองค์ให้เป็นเหมือนเวลาที่ท่านได้หัวระลึกถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์ได้รับประทานอาหารร่วมกับเหล่าสาวกให้พระเยซูคริสต์ได้อยู่ตรงหน้าของท่านในจิตวิญญาณของท่านในบ่ายวันนี้ให้เป็นเวลาท่านได้ระลึกถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราทั้งหลายพระองค์เจ้าเพราะสัญลักษณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์คือการคืนดีให้ในบ่ายวันนี้ก่อนที่ท่านจะรับพิธีมหาสนิทร่วมกันกับพี่น้องในคริสตจักรวันนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงการคืนดีนั้นให้ท่านระลึกถึงว่าท่านมีเหตุขัดเคืองใดๆกับพี่น้องเพราะท่านจะรับมหาสนิทได้อย่างไรถ้าท่านยังมีจิตใจที่ยังไม่คืนดีกับพี่น้องของท่านท่านจะรับสัญลักษณ์แห่งการคืนดีได้อย่างไรถ้าจิตใจของท่านยังไม่ให้อภัยยังขุ่นเคืองใจอยู่ขอพระเจ้าให้บ่ายวันนี้สิครับ
ให้เป็นโอกาสที่ดีที่เป็นเวลาที่ท่านได้เข้ามาสู่พิธีมหาสนิทเป็นเวลาที่ท่านได้ใคร่ควรถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วท่านได้ตัดสินใจที่จะให้อภัยท่านได้ตัดสินใจคืนดีกับพี่น้องของท่านเพื่อท่านจะเข้าสู่พิธีมหาสนิทนี้ด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไปกับท่านแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังคั้นขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักแล้วตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทําอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเราขนมปังที่อยู่ในมือของเราทั้งหลายเล็งถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ซึ่งแตกหักเพื่อเราทั้งหลายเพื่อนําการคืนดีระหว่างพระเจ้าและมนุษย์เพื่อนําการคืนดีระหว่างพระเจ้าและมาสู่ชีวิตของท่านให้ท่านรับขนมปังนี้ด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันเมื่อรับประทานแล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเราเมื่อท่านดื่มถ้วยจากถ้วยนี้เวลาใดจงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเราน้ำองุ่นที่อยู่ในมือของท่านทั้งหลายเล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งหลั่งออกด้วยความทนทุกข์ทรมานเพื่อไถ่บาปที่เราทำให้เรารับน้ำองุ่นที่อยู่ในมือของเราด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังนี้และดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับเวลานี้สำหรับการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ที่ไม่กังเขนพี่น้องเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันสิครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการสิ้นพระชนของพระองค์ที่ไม่กังเขนที่พระองค์ไถ่บาปของเราที่พระองค์ยกโทษบาปเราที่พระองค์ประทานชีวิตใหม่แก่เราทั้งหลายเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้มาและระลึกถึงพระองค์ร่วมกันอีกครั้งในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนเราปรบมือกับพระเยซูเจ้าของเราด้วยกันนะครับ